คุณกำลังฟัง The Truth of Boys Love Podcast โดย Commetative by Arm สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Truth About Boys Love Podcast วันนี้อาจจะแอบงงๆกันนิดนึงว่าทำไมเสียงไม่ใช่พี่อนาสตาเซียแต่เป็นผมเองครับปอนมานั่งคุยกับทุกคนแทน1เอพิโซดพรุ่งนี้พี่อนาสตาเซียก็จะกลับมาแล้วนะครับแต่ระหว่างนี้ผมก็มีหัวข้อที่โคตรน่าสนใจอยากเล่าให้ฟังนั่นคือ5บทเรียนสุดเซอร์ไพรส์จาก Till the World Ends ที่จะเปลี่ยนมุมมองคุณต่อวันสิ้นโลกแต่ก็รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายอ่ะถ้าโลกมันกำลังจะแตกอ่ะมันเคว้งเลยเว้ยไอ้ตาเมียกูยิงไอ้เหี้ยนี่หรอพี่บ้านเวลาเราได้ยินคำว่าวันสิ้นโลกส่วนใหญ่ภาพแรกๆที่โผล่มาในหัวก็คือความพินาศตึกถล่มรถติดไฟซอมบี้วิ่งตามกัดคนหรือไม่ก็พระเอกถือปืนบุกตะลุยเพื่อเอาตัวรอดแต่ซีรีส์ไทยเรื่อง Till the World Ends รักกันวันโลกแตกเลือกเล่นอีกแบบเลยมันไม่พาเราไปไล่ยิงซอมบี้หรือขับรถหนีระเบิดแต่มันใช้บรรยากาศหายนะใหญ่เป็นฉากหลังเพื่อเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์แทนเหมือนโลกที่กำลังจะแตกกลายเป็นห้องทดลองที่ใส่ตัวละครลงไปแล้วดึงเปลือกสังคมออกเหลือแต่ความจริงเปลือยๆทั้งความรักความแค้นความกลัวและการให้อภัยและนี่คือสิ่งที่ทำให้ซีรีส์นี้พิเศษกว่าที่คิดมันไม่ได้ถามว่าคุณจะรอดหรือไม่แต่ถามแรงๆตรงๆว่าถ้าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันคุณจะเลือกเก็บอะไรไว้กับชีวิตถอดก่อนไหมอ่ะนี่จะให้ถอดเสื้อผ้าเลยเหรอก่อนจะเข้าสู่5บทเรียนเรามีเรื่องย่อสั้นๆให้คนที่ยังไม่เคยดูเข้าใจก่อนเรื่องเริ่มจากกอล์ฟนักศึกษาแพทย์ที่วันหนึ่งถูกครอบงำด้วยความหึงหวงจนเผลอใช้กีตาร์ฟาดหัวอาร์ตหนุ่มที่เขารักแต่ผลลัพธ์กลับทำให้อาร์ตเสียความทรงจำกอล์ฟไม่ได้บอกความจริงเขาเลือกโกหกว่าอาร์ตตกบันไดเรามีอาการนี้ได้ไงอ่ะคือนายตกบันไดใช่นายตกบันไดแล้วรับบทเป็นผู้ดูแลที่อยู่ข้างๆตลอดเวลาทั้งคู่ติดอยู่ในคอนโดขณะที่โลกภายนอกกำลังพังลงเรื่อยๆและทุกนาทีที่ผ่านไปความตายก็ใกล้เข้ามานอกเหนือจากเรื่องของทั้งคู่ยังมีเส้นเรื่องของกลุ่มปฏิปักษ์ที่ใช้วันสิ้นโลกเป็นเวทีในการแก้แค้นลองโจ๊กและฝ้ายต่างมี killing list ของตัวเองและเริ่มล่าคนที่เคยทำร้ายพวกเขาในอดีตขณะเดียวกันตัวละครรุ่นใหญ่อย่างเจ๊แหม่มก็เลือกจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในคอนโดเล็กๆที่เต็มไปด้วยภาพความทรงจำกับสามีผู้ล่วงลับทั้งหมดนี้ผูกกันเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่การหนีตายแต่มันบังคับให้ตัวละครต้องเผชิญหน้ากับหัวใจตัวเองในวันที่โลกกำลังจบลงงมงายอ่ะเรื่องโลกแตกแล้วเตรียมตัวยังอะเตรียมอะไรอ่ะก็มึงบอกเวงนี่ว่าวันนี้ถนนโล่งเลยมึงว่าคนเขาไปไหนกันนะโต้งจะแตกแล้วและนี่คือ5บทเรียนสุดเซอร์ไพรส์จาก Till the World Ends 1. ความรักที่งอกงามจากคำโกหกและความรุนแรง ใครจะคิดว่าความสัมพันธ์ของกอล์ฟกับอาร์ตจะเริ่มต้นจากกีตาร์บุบที่ฟาดหัวกันมันไม่ใช่ซีนโรแมนติกในฝันแต่มันทำให้คนดูตั้งคำถามว่าความรักสามารถงอกขึ้นมาจากรากฐานที่บิดเบี้ยวได้จริงไหมในโลกที่ไม่มีใครเหลียวแลไม่มีอนาคตไม่มีศีลธรรมจากภายนอกมาบังคับความใกล้ชิดจำเป็นกลายเป็นเชื้อไฟกอล์ฟพยายามชดใช้ด้วยการดูแลแต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกผิดก็ผสมกับความปรารถนาจนเส้นแบ่งระหว่างการควบคุมกับการปกป้องเริ่มพร่าเลือนความสัมพันธ์จึงกลายเป็นพื้นที่สีเทาที่ผู้ชมไม่อาจตัดสินได้ง่ายๆว่ามันคือรักแท้หรือเพียงการยึดติด กอล์ฟเคยบันทึกวิดีโอสารภาพว่าผมอยากมีความรักจริงๆสักครั้งแต่มันคงเป็นไปไม่ได้ในเมื่อตัวผมเองยังไม่รักตัวเองคำพูดนั้นไม่ใช่แค่บาดใจอาร์ตแต่มันย้อนกลับมาแทงใจคนดูเต็มๆด้วยก๊อฟฮะว่าไงนะเฮ้ยเปิดไฟคือก็เห็นเรียกเสียงดังอ่ะเรานึกว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะปิดประตู 2.
วันสิ้นโลกจุดเริ่มต้นของการแก้แค้นลองโจ๊กและฝ้ายคือกลุ่มตัวละครที่แสดงให้เห็นด้านมืดอีกแบบหนึ่งของวันสิ้นโลกมันคือเวทีชำระบัญชีเก่าไม่ใช่การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดพวกเขาใช้ Killing List ไล่ตามคนที่เคยทำร้ายพวกเขาแบบเลือดเย็นฉากจบชีวิตชายชราทำให้คนดูสะท้อนใจว่านี่คือความโหดที่เกิดขึ้นจริงได้ในโลกไร้กฎหมายวันสิ้นโลกจึงไม่ใช่จุดจบของทุกอย่างแต่เป็นโอกาสในการจัดระเบียบใหม่ตามกฎของผู้รอดที่ไม่เหลือใครมาตัดสินคำพูดของฝ้ายหลังจากคนรักถูกฆ่าหนูอยากกินเนื้อคนที่ฆ่าไหมหนูจะทำคือจุดที่ผู้ชมแทบหยุดหายใจมันทั้งบ้าคลั่งทั้งเจ็บปวดและทั้งจริงในเวลาเดียวกัน3. บ้านไม่ใช่สถานที่แต่คือคนประเด็นเรื่องบ้านโดนย้ำผ่านตัวละครเจ๊แหม่มเธอเลือกใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายในห้องที่เต็มไปด้วยภาพสามีผู้ล่วงลับแทนที่จะไปศูนย์พักพิงเพราะนั่นคือที่ที่เธอรู้สึกว่าเป็นบ้านจริงๆขณะเดียวกันกอล์ฟกับอาร์ตก็เริ่มค้นพบว่าถึงจะติดอยู่ในคอนโดไม่ได้กลับไปหาครอบครัวแต่การมีอีกคนอยู่ข้างๆมันก็ทำให้ความรู้สึกปลอดภัยเกิดขึ้นได้บ้านจึงไม่ใช่พิกัดหรือสิ่งก่อสร้างแต่มันคือการมีอยู่ของใครบางคนเจ๊แหม่มพูดไว้สั้นๆแต่กินใจเจ๊ขอเลือกใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายมีความสุขในที่ที่เป็นความทรงจำสุดท้ายของเจ๊นะ4. การให้อภัยในวันที่ไม่มีวันพรุ่งนี้ฉากที่อาร์ตรู้ความจริงว่ากอล์ฟคือต้นเหตุให้ตัวเองเสียความทรงจำคือตัวอย่างชัดเจนที่สุดของการบีบหัวใจถ้าเป็นโลกปกติความสัมพันธ์คงจบลงทันทีแต่ในวันที่เหลือเวลาอีกไม่กี่วันการให้อภัยกลับกลายเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดมันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างความจริงอันเจ็บปวดในอดีตกับความอบอุ่นที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันซึ่งคำตอบไม่ได้ถูกกำหนดด้วยตรรกะแต่ด้วยหัวใจที่กำลังจะหมดเวลาเจ๊แหม่มบอกอาร์ตว่าการเรียนรู้ที่จะให้อภัยคนอื่นนะมันทำให้ตัวเรามีคุณค่ามากขึ้นนะและประโยคนั้นก็ทำงานไม่ใช่แค่กับอาร์ตแต่กับผู้ชมที่ต้องย้อนถามตัวเองด้วยใจเย็นก่อนนะฟังเราอธิบายก่อนนะอย่าแตะโดนเรา 5. จากผู้ร้ายสู่ผู้พิทักษ์เขาเป็นคนที่ก่อความรุนแรงทำร้ายอาร์ตจนความจำหายแต่ในเวลาเดียวกันเขากลับเป็นคนเดียวที่คอยดูแลและปกป้องอาร์ตจนถึงที่สุดความเป็นผู้ร้ายกับผู้พิทักษ์ทับซ้อนกันจนแยกไม่ออกเขาไม่ใช่ฮีโร่ขาวสะอาดแบบที่เราคุ้นตาแต่คือคนที่พยายามใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อชดใช้ความผิดพลาดในอดีตบทบาทของเขาจึงทั้งบิดเบี้ยวและซับซ้อนอย่างยิ่งในห้องของกอล์ฟมีโพสต์อิทแผ่นหนึ่งเขียนไว้ว่าหมอกอล์ฟคำว่าหมอไม่ใช่แค่คำนำหน้าแต่มันหมายถึงซูเปอร์ฮีโร่และนั่นคือสัญลักษณ์ที่ชัดที่สุดว่าแม้ในวันที่โลกกำลังดับลงเขาก็ยังพยายามนิยามตัวเองใหม่ไปบอกเจ๊แหม่มกันตกใจไปเพชรบูรณ์กันไปบอกเจ๊แหม่มกันเถอะก๊อฟไปเป็นไรวะเนี่ยถ้าโลกนี้คือบททดสอบสุดท้าย Till the World Ends เลือกจะไม่เล่าวันสิ้นโลกผ่านภาพระเบิดหรือฝูงซอมบี้แต่มันใช้หายนะเป็นกระจกสะท้อนใจมนุษย์ซีรีส์บังคับให้เราต้องหันมามองความรักความแค้นความสูญเสียและการให้อภัยว่าสุดท้ายแล้วอะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆและมันก็ทิ้งคำถามไว้เงียบๆว่าถ้าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วัน
แกจะเลือกอะไรระหว่างความจริงที่โหดร้ายในอดีต หรือความอบอุ่นเล็กๆน้อยๆที่ยังมีอยู่ตรงหน้า และนี่คือ 5 บทเรียนที่ผมอยากชวนทุกคนคิดตามจาก Till the World Ends ถ้าใครดูแล้วมีความเห็นยังไง อยากเล่าประสบการณ์หรือมุมที่ตัวเองอิน ก็ฝากมาแชร์กันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือใครอยากฝากความเห็นก็เชิญเต็มที่เลย วันนี้ปอนขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เอพิโซดหน้า สวัสดีครับ Thank you for listening to the Truth of Boys Love podcast, created by Cometive by Om.